จะกินเป็ดย่างนะคะ ก็ต้องกินให้สะใจ แต่สะใจที่ไรกินไม่หมดสักที ครัวชั้นสูงวันนี้ เราจะมาทำแกงเผ็ดเป็ดย่างกันค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารสวัสดีค่ะนี่ป้าป้อมนะคะไม่ใช่เชฟป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenแกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นแกงเผ็ดยอดฮิตกันเลยทีเดียวร้านอาหารไทยทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศมักจะมีเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่างเสมอแต่ป้าจะเล่าให้ฟังว่าในสมัยก่อนนะคะจริงๆแล้วสมัยก่อนก็คือป้ายังเด็กนี่เองค่ะเราไม่ได้หาเป็ดย่างได้ตามร้านทั่วไปแบบนี้เราจะหาเป็ดย่างตามตลาดได้ซึ่งมาตัวเล็กนิดเดียวค่ะแล้วที่สำคัญมันเหนียวดังนั้นการที่เป็ดเหนียวมันคือเหตุผลที่เราจะต้องใส่สับปะรดลงไปในแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะนั่นคือวิธีที่คุณแม่ของป้าสอนนะคะให้เคี่ยวแกงเผ็ดเป็ดย่างใส่สับปะรดไปด้วยค่ะแต่ที่พูดมาเนี่ยนะคะป้าจะบอกให้ไม่ใช่เรื่องยากเลยเราสามารถทำง่ายๆได้ในคอนโดของเราค่ะวันนี้นะคะป้าจะแกงในกระทะรู้ไหมว่าการแกงในกระทะเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้าเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยป้าจะเริ่มทำแกงเผ็ดเป็ดย่างแบบประหยัดเวลาเลยนะคะนั่นคือป้าตั้งเตา2เตาพร้อมกันอันหนึ่งป้าต้มน้ำเพื่อจะต้มพริกทำเครื่องแกงและป้าจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันค่ะแกงไทยเราเคี่ยวกะทิให้แตกมันโดยไม่ใช้น้ำมันอื่นใดเพิ่มเพราะว่าน้ำมันจากกะทิเป็นไขมันที่ไม่มีทรานส์แฟตหรือไขมันทรานส์ไม่ต้องคั้นกะทิเองแค่เปิดกล่องเอากะทิออกมาใช้ได้ภายในเสี้ยววินาทีแต่ป้าเตือนก่อนนะคะถ้าจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันอย่าเพิ่งเขย่าขวดหรือกล่องก่อนใช้เพราะว่าตัวกะทิเข้มข้นเขาจะลอยอยู่ข้างหน้าค่ะเทออกมาใช้เลยข้นเท่าไหร่แตกมันเร็วเท่านั้นวันนี้เราจะทำแกงแดงนะคะแกงเผ็ดเนี่ยพริกชี้ฟ้าแห้งเป็นตัวสำคัญคือการให้กลิ่นและสีค่ะดังนั้นป้าก็ใช้วิธีต้มก่อนคนสมัยก่อนเขาแช่น้ำแต่อย่าลืมนะคะเขาแช่น้ำค้างคืนหรือใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าพริกจะนิ่มป้าขอสอนทางลัดให้ทุกคนต้มเลยค่ะถ้าอยากเผ็ดป้าใส่พริกขี้หนูแห้งลงไปด้วยนิดหน่อยก็พอชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะคะแต่ไม่ชอบเผ็ดเลยจำได้ไหมคะป้าเคยสอนให้เลาะเม็ดพริกของพริกชี้ฟ้าออกและไม่ต้องใส่พริกขี้หนูแห้งค่ะน้ำเดือดกะทิก็เดือดค่ะดังนั้นป้าลดลงมาเป็นไฟกลางเพื่อที่จะเคี่ยวกะทิต่อไปจำได้ไหมป้าเตือนบ่อยๆจะเคี่ยวกะทิยังไงก็ต้องหมั่นคนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะติดก้นและไหม้มีผลให้กลิ่นไหม้ลงไปในแกงของเราและที่สำคัญมันจะขมเอาล่ะค่ะคราวนี้ป้าก็จะมาสอนทำเครื่องแกงเผ็ดนี่อย่างแรกอะไรคะตะอะไรนะตะไคร้ถูกต้องค่ะสักประมาณ5 ต้นอย่าลืมนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรอย่าทิ้งกะทิบนเตาเด็ดขาดหมั่นคนค่ะการคนกะทินะคะไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเดียวควรจะปาดที่ขอบลงไปด้วยเพื่อที่ขอบมันจะได้ไม่ไหม้ค่ะป้าใช้ถ
ถ้วยตวงประจำก้นครัวเรานี่เองนั่นก็คือถ้วยแกงเล็กตะไคร้ของป้าครึ่งถ้วยนี้หอมแดงเท่ากันกับตะไคร้ค่ะก็ใส่ไปครึ่งถ้วยนี้เหมือนกันค่ะต่อไปกระเทียมไทยกระเทียมเนี่ยป้าใช้ครึ่งหนึ่งของหอมและตะไคร้ค่ะแค่นี้เองเห็นไหมคะดูง่ายอย่างที่ป้าว่าไหม1 ครึ่งจากนั้นมะกรูดเราใช้แต่ผิวป้าใส่ไป1 ช้อนเท่านั้นเองต่อไปข่าค่ะข่าเนี่ยเราล้างด้านนอกให้สะอาดไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะคะอยู่ที่กลิ่นนะคะใครชอบก็เลือกเอาข่าแก่ก็จะกลิ่นแรงหน่อยค่ะแต่จะเจอเสี้ยนก็ต้องแลกเอานะคะสำหรับข่าป้าใช้3 แว่นประมาณเหรียญบาทค่ะต่อไปนะคะตัวให้สีแกงของเรานั่นก็คือพริกที่เราต้มไว้เห็นไหมคะมันนิ่มแล้วเอามาใช้เวลาปั่นหรือเราจะตำมันจะได้แหลกง่ายค่ะโอ้ยเกือบลืมกะทิแน่ดีนะที่ยังไม่ไหม้เพราะว่าเราตั้งไฟกลางๆค่อนข้างอ่อนไว้ค่ะนี่ไงคะคือเหตุผลที่ป้าไม่ใช้ไฟแรงเผลอเป็นไม่ได้ฉะนั้นเราวัตถุดิบคู่ครัวไทยค่ะกะปิใครทำครัวไทยไม่มีกะปิไม่มีทางอยู่ในเกือบทุกสิ่งทุกอย่างของเราป้าใส่กะปิเข้าไป1 ช้อนกินข้าวเราค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในเครื่องแกงไทยคือพริกไทยป่นค่ะป้าใส่ไปประมาณครึ่งช้อนกาแฟและตัวสุดท้ายที่จะทำให้ฐานแกงแดงนี้กลายเป็นแกงเผ็ดนั่นก็คือลูกผักชีคั่วป่นและยี่หร่าคั่วป่นค่ะป้าใส่ลูกผักชีไปประมาณ1/3 ของช้อนกาแฟและยี่หร่าประมาณ1/4 ของช้อนกาแฟค่ะยี่หร่ากลิ่นแรงนะคะใส่มากเดี๋ยวกลายเป็นแกงแขกวันนี้เราแกงไทยค่ะเพื่อนแท้แกงไทยของป้าค่ะตั้งแต่มาอยู่ในคอนโดป้าสนิทสนมรักกันมากค่ะคุ้นไหมคะวิธีการทำแบบนี้ภาพแบบนี้เราทำเครื่องแกงกันมาหลายหนแล้วนะการใช้แฮนด์เบนเดอร์เราต้องมีของเหลวผสมไม่ฉะนั้นเครื่องจะพังค่ะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งของของแห้งน่าจะพอเพราะว่าถ้าเยอะไปทุกอย่างมันจะลอยและปั่นไม่ละเอียดจำไว้นะคะว้าวเห็นไหมคะสีสันของพริกออกมาสวยงามแล้วยังไม่ทันไรเลยและเดี๋ยวนะคะพอมันลงไปในกะทิที่แตกมันสีจะสวยกว่านี้อีกค่ะเห็นไหมคะกะทิของเราแตกมันสวยงามมากเลยค่ะวันนี้เชื่อไหมคะความสุขของคนทำอาหารไทยนะป้าเนี่ยดีใจทุกครั้งที่กะทิแตกมันเพราะถือว่าความอดทนและใจเย็นของเรามันส่งผลค่ะเมื่อเราได้เครื่องแกงที่เนียนละเอียดแล้วนะคะเราก็ใส่ลงไปในกะทิที่แตกมันเครื่องแกงมันมีความปราของสมุนไพรดังนั้นตัวที่จะทำให้ความปราลดลงนั่นก็คือน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวเช่นกันใส่ไปแค่นี้ค่ะเราใส่โดยไม่ได้เอารสหวานมากนะคะเราใส่เพื่อกันเครื่องแกงปลาค่ะ
ความปราคือความฝาดเฟื่อนของสมุนไพรที่มารวมตัวกันค่ะ ดังนั้นเรามีน้ำตาลเป็นตัวเชื่อม หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นตัว binding ค่ะ สังเกตได้ว่าเครื่องแกงที่เพิ่งลงไปใหม่ๆ น้ำมันตรงขอบเนี่ยนะคะ จะยังเป็นสีใสเหมือนตอนที่มันแตกมันอยู่ นั่นคือเครื่องแกงเรายังไม่สุกค่ะ ระหว่างรอเครื่องแกงสุกนะคะ เราก็มาเตรียมพระเอกของเราเพื่อจะเคี่ยว นั่นคือเป็ดค่ะรอนานหน่อยนะลูก ได้ออกกล้องแล้วสำหรับเป็ดสมัยใหม่ไม่เหนียวมาก และวันนี้ป้าซื้อเป็ดตามตลาดทั่วไปเลยค่ะไม่ใช่เป็ดตามร้านแพงๆนะคะราคาถูกกว่าแต่เราต้องทำใจนิดนึงให้เราชิมก่อนว่าเขาเหนียวมากน้อยแค่ไหนไม่นิ่มเท่าร้านเหลาแต่ก็ไม่เหนียวเกินไปดังนั้นป้าจะหั่นให้ชิ้นโตหน่อยค่ะและสิ่งที่ป้าจะใช้เคี่ยวกับเป็ดก็คือสับปะรดค่ะป้าแวะซื้อเป็นชิ้นๆมาจากรถเข็นก่อนเข้ามาในคอนโดนี่เองพยายามเลือกชิ้นที่ค่อนข้างขาวหน่อยเพราะว่าถ้าชิ้นที่ฉ่ำมากต้มไปต้มมาไม่ใช่เป็ดที่จะนุ่มนะคะป้าว่าสับปะรดเละก่อนป้าจะหั่นให้ออกแนวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเพื่อที่เราแกงแล้วรับประทานกับข้าวจะได้เข้าปากสะดวกขึ้นค่ะเมื่อเครื่องแกงเริ่มสุกนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าไขมันของกะทิที่แตกมันจะเริ่มเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะเมื่อเครื่องแกงเริ่มสุกป้าป้อมจะเติมกะทิลงไปแล้วป้าใส่น้ำกะทิลงไปเพราะวันนี้เราจะทำแกงเราต้องการปริมาณน้ำแกงค่ะเมื่อเราใส่น้ำกะทิลงไปอย่างวันนี้ป้าใช้กล่อง1 ลิตรป้าใช้หมดเลยเคี่ยวหัวแล้วก็ใส่น้ำลงไปตอนนี้นะคะเร่งขึ้นมาเป็นไฟแรงเพื่อให้น้ำแกงเดือดค่ะปริมาณขนาดนี้นะคะถ้าป้าอยู่คนเดียวป้าสามารถรับประทานได้ถึง 4-5 ครั้งเลยสำหรับส่วนประกอบอื่นๆที่เราจะใส่ลงไปในแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะอย่างแรกก็คือใบมะกรูดที่ป้าป้อมหยิบใบมะกรูดเพราะว่าป้าป้อมจะใส่มันลงไปเลยค่ะป้าป้อมต้องการกลิ่นใบมะกรูดลงไปในเครื่องแกงของป้าป้อมด้วยเมื่อเดือดอีกครั้งแล้วเราลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียวเพราะว่าเราจะค่อยๆเคี่ยวให้เขานุ่มไปทีละน้อยส่วนเครื่องปรุงที่เหลือในวันนี้ของป้าป้อมได้สีเขียวจากมะเขือพวงและโหระพาสีส้มจากพริกเหลืองและสีแดงจากมะเขือเทศเชอรี่ต่อมานะคะวิธีเตรียมมะเขือพวงของป้าป้อมเอามะเขือพวงใส่ถุงค่ะสมัยก่อนนะคะเราจะบุบมะเขือพวงให้พอแตกด้วยครกแต่วันนี้วิธีการคอนโดของป้าป้อมค่ะป้าป้อมเอาใส่ถุงนะคะและนี่คือลักษณะของมะเขือพวงที่บุบแล้วป้าป้อมแนะนำให้บุบนะคะมะเขือพวงจะนุ่มอร่อยขึ้นค่ะจากนั้นเรามาเด็ดใบโหระพาเด็ดเป็นใบเล็กหน่อยก็เด็ดเป็นช่อใบใหญ่ก็เด็ดแยกใบเดี่ยวไปเลยค่ะเราจะมาดูกันว่าเป็ดของเรานุ่มได้ที่หรือยังดูสิคะจิ้มเบาๆก็ได้แล้วน่ากินที่สุดเลย
ป้าพร้อมที่จะปรุงรสแล้วค่ะในการทำแกงนะคะแม่เคยสอนว่าเราจะใส่น้ำปลาในจำนวนที่จำกัดเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำปลาเข้าไปมากๆสรุปเราแกงอะไรไม่รู้เราได้แต่กลิ่นน้ำปลาเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะการแกงหม้อใหญ่ๆถ้าเราให้ความเค็มทั้งหมดด้วยน้ำปลาป้ารับรองเลยค่ะเหม็นข้าวแกงเราเดือดอยู่ใช่ไหมได้เวลาใส่น้ำปลาแล้วสำหรับแกงหม้อนี้ป้าจะใส่แค่3 ช้อนกินข้าวเท่านั้นถ้ามันยังเค็มไม่พอป้าจะปรุงรสต่อด้วยเกลือสำหรับวันนี้น้ำปลาไปอยู่ไกลๆป้าได้เลยค่ะเมื่อใส่น้ำปลาแล้วคนทั่วแล้วให้ลองชิมว่าเราพอใจในความเค็มหรือยังสำหรับป้านะคะเราจะใส่ผักเพิ่มไปอีกเราจะกินกับข้าวใช่ไหมดังนั้นป้าขอเพิ่มเกลือค่ะเห็นไหมคะว่าแกงเผ็ดเนี่ยปรุงรสง่ายจะตายเราใส่น้ำตาลปี๊บแค่จำนวนหนึ่งรสที่เราต้องปรุงรสเดียวคือรสเค็มค่ะและสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าป้าป้อมไม่ใช้ผงชูรสนั่นเพราะว่าถ้าเราทำอาหารแล้วเรารู้จักวัตถุดิบต่างๆทุกอย่างจะเสริมรสชาติซึ่งกันและกันทำให้เกิดรสที่เรียกว่าอูมามิหรืออร่อยปานประหนึ่งใส่ผงชูรสป้าเร่งไฟครั้งสุดท้ายค่ะและใส่ผักนิ่มๆลงไปนั่นคือใบโหระพาและพริกเหลืองค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงเผ็ดเป็ดย่างของเราง่ายไหมคะรับรองสู้ร้านอาหารดังๆได้เลยได้เวลาชิมของป้าป้อมอย่าเรียกชิมเลยค่ะป้าป้อมจะกินจริงจังมากเนื้อเป็ดนุ่มหอมมันถึงเครื่องแกงไทยจริงๆค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ